วัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับไกอินนะครับไกอินไกอินดี้นะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านเนี่ยดูคลื่นลมของจังหวัดสตูลณตอนนี้นะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะสวัสดีด้วยนะครับทุกท่านนะครับวันนี้ที่ไม่ได้กล่าวนะสวัสดีนะครับสวัสดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะนี่ครับวันนี้อยู่กันที่ตำบลตะหยงโปอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับบรรยากาศก็จะเต็มไปด้วยความมืดนะฮะฝั่งนี้นะครับเมฆฝนนะฮะนี่อย่างที่เราเห็นนะครับณตอนนี้แล้วก็คลื่นลมนะครับท่านผู้ชมคลื่นลมตอนนี้มานะฮะมาอย่างรุนแรงมากนะครับตอนนี้ก็สถานการณ์ตอนนี้นะฮะนี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับท่านผู้ชมนะฮะระหว่างของกำแพงนะที่กั้นน้ำทะเลนะครับนี่ฮะมาทุกระลอกนะครับแต่ละระลอกเนี่ยนะฮะจะเป็นคลื่นใหญ่คลื่นเล็กผสมกันนะครับนี่ฮะข้างนอกนะก็บรรยากาศก็ยังมืดครึ้มนะครับแต่ผมดูข่าวตอนเช้านะครับนครศรีธรรมราชเนี่ยนะฮะน้ำทะเลขึ้นนะครับฝั่งนู้นนะฮะแต่จังหวัดสตูลตอนนี้นะครับผมมารายงานสดนะฮะให้ดูบรรยากาศของจังหวัดสตูลนะฮะตอนนี้ก็มืดนะครับเมฆฝนนะครับปกคลุมด้วยเมฆฝนนะฮะวันนี้นะฮะแล้วก็คลื่นของฝั่งนี้นะครับของตำบลตะหยงโปเนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดสตูลเนี่ยนะฮะมาเป็นใหญ่ๆแล้วครับตอนนี้เนี่ยอันอยู่ข้างๆนะครับความรุนแรงความแรงนะฮะนี่มาทุกระลอกเลยนะครับคลื่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับคลื่นทุกระลอกเลยสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาตอนนี้นะฮะนี่ผมให้ทุกคนสังเกตนะครับผมมารายงานสดเลยนะฮะให้ท่านผู้ชมจังหวัดสตูลควรระวังกันนะครับในการออกทะเลออกไปไหนมาไหนนะครับควรระวังเลยนะฮะหรือว่าห้ามออกเด็ดขาดนะครับนะฮะนี่ฮะเราดูกันเลยสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับแล้วอยู่กับผมนะฮะใกล้อินคนเดิมครับมารายงานสดนะฮะให้ทุกท่านได้ดูให้เพื่อนๆในเฟซได้ดูกันนะครับเผื่อว่าทุกท่านจะไปนะฮะของโซนจังหวัดสตูลตอนนี้นะครับตำบลตะหยงโปเนี่ยตอนนี้นะฮะจะเป็นคลื่นนะฮะเป็นคลื่นใหญ่เลยนี่นะครับนะดูความแรงได้เลยนะจ๊ะนะครับขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมที่ให้กดไลค์กดว้าวกดแชร์นะครับตอนนี้ขอบคุณมากนะครับนะนี่ครับก็มาฝนก็มานะฮะลงดอกบ้างตกหนักบ้างนะครับนะฮะจังหวัดสตูลตอนนี้นะครับนะฮะพี่น้องชาวสตูลก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ทุกท่านนะครับที่ตอนนี้พายุปลาบึกกำลังเข้ามานะครับนะให้พี่น้องให้กำลังใจนะครับชาวสตูลนะครับให้กำลังใจชาวพี่น้องนะโซนใต้ที่โดนนะครับโซนใต้โซนบนนะครับที่โดนพายุปลาบึกนะครับผมนะเนี่ยผมก็ให้ดูบรรยากาศของป่าชายเลนนะครับบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะฮะสายฝนโปรยปลายนะครับกับคลื่นลมที่กับคลื่นลมที่แรงขึ้นนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาชมนะฮะบรรยากาศของจังหวัดสตูลตอนนี้นะครับก็ดูซึมเศร้าเลยนะครับเมฆฝนมาทุกระลอกนะครับนะฮะคลื่นลมก็มาทุกระลอกเลยนะครับดูความแรงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูความแรงของคลื่นนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับนะอันนี้นะผมให้ดูใบหน้านะครับก็นี่ผมอยู่ที่ทำงานนะครับให้ดูชายทะเลนะครับแต่ละโรคเนี่ยมาแรงมากๆนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับมาแรงมากๆนะครับควรระวังนิดนึงนะครับท่านใดที่บ้านอยู่ใกล้ชายฝั่งนะครับใกล้ทะเลนะครับใกล้ชายฝั่งเนี่ยให้ทุกท่านเนี่ยเตรียมพร้อมนะครับทุกท่านเตรียมพร้อมอยู่เสมอฮะมานี่ครับอ๋อทำได้ของฝากจากบอสครับ
วันนั้นไอ้เขาจะตาย ขอบคุณมากครับของฝากจากปีนังนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศฝนตกนะครับผมของที่นี่นะครับของรีสอร์ทตันยงบุรีนะครับทานอาหารด้วยนะฮะท่านใดที่บ้านอยู่ใกล้ฝั่งชายทะเลเนี่ยครับก็ควรระวังนิดนึงนะครับคลื่นเนี่ยมาอย่างรุนแรงมากๆเลยนะฮะของฝากนะครับผมจากปีนังนะฮะโชคดีมากๆเลยวันนี้ขอบคุณมากครับบอสของสตูดิโอ VIP Travel นะครับตอนนี้นะให้ทุกท่านดูนะครับผมถ้าบรรยากาศที่นี่คลื่นพอเวลาน้ำเต็มนะครับคลื่นก็เริ่มที่จะรุนแรงขึ้นนะครับนะแต่ก็โชคดีนะครับที่มีจำพวกของป่ากงกลางที่กั้นน้ำทะเลอยู่นะครับที่ชะลอไม่ให้คลื่นเนี่ยมันรุนแรงขึ้นนะครับของจังหวัดสตูลเนี่ยนะครับผมนะจังหวัดสตูลเนี่ยก็จะสมบูรณ์ในเรื่องของธรรมชาตินะครับนะฮะคลื่นลมแรงเนี่ยอาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะฮะคลื่นแบบคลื่นใหญ่ๆนะครับอาจจะไม่มีด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามีป่าชายเลนนะครับนี่ด้านหน้าของเรานี่คือต้นสะแมดำนะฮะด้านหน้าของผมเนี่ยคือต้นสะแมดำนะครับนู่นหลากหลายต้นเลยครับต้นสะแมดำลำแพนนะครับลำพูนลำแพนนะครับก็ธรรมชาติเหล่านี้นะครับที่อยู่ชะลอคลื่นลมแรงนะฮะให้กับบ้านเรานะครับจังหวัดสตูลนะครับในโซนของตำบลตันหยงโปนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับนะนี่ดูนาเดียลูกสาวคนเดียวกลัวจังครับผมนะนี่แหละครับผมก็เลยไลฟ์สดให้ทุกท่านดูนะครับไลฟ์สดให้ทุกท่านดูเนาะนะเผื่อว่าคนที่อยู่ในจังหวัดสตูลนะครับที่อยู่บนดอนนะครับบนดอนหรือว่าบนนะครับบนดอนก็คือในเมืองอาจจะไม่ใกล้ชิดกับทะเลมากเท่าไหร่นะครับผมก็เลยไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ดูกันเนาะนะฮะหรือว่าคนที่อยู่ชายฝั่งนะครับเตือนเอาไว้นะครับให้ทุกท่านเนี่ยโทรไปเตือนโทรไปบอกครอบครัวนะฮะที่อยู่ใกล้ๆทะเลหรือชายฝั่งเนี่ยฮะนะครับนี่นะครับลมก็เริ่มแรงขึ้นนะครับนะแต่ละลอกเนี่ยคลื่นก็เริ่มมาใหญ่นะฮะเริ่มมาใหญ่นิดหนึ่งนะครับนี่ครับลมเริ่มแรงขึ้นนะครับผมนะมีลมแรงนะครับเรือประมงตอนนี้ของตำบลตันหยงโปนะครับหยุดออกจากชายฝั่งนะครับหยุดออกเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผมก็เลยรายงานแบบคร่าวๆให้ดูครับของจังหวัดสตูลนะครับฝั่งนู้นมามืดแล้วนะครับท่านผู้ชมฝั่งต้นมะพร้าวฝั่งนู้นนะฮะต้นมะพร้าวเนี่ยนี่ดูต้นมะพร้าวได้เลยนะครับแรงไปแรงดูต้นมะพร้าวนะดูลมนะฮะของต้นมะพร้าวนะครับนี่ผมมาไลฟ์สดให้ทุกท่านดูนะครับนะให้ทุกท่านดูนะครับนี่มามืดแล้วนะครับนะมามืดแล้วนะครับนนครับทุกท่านขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูนะครับตอนนี้ขอบคุณมากนะฮะผมมาไลฟ์สดให้ทุกท่านดูนะครับบรรยากาศของจังหวัดสตูลนะครับตัวนี้นะฮะนี่เนี่ยผมอยู่ใกล้ชายฝั่งมากที่สุดนะครับที่นี่นะครับตำบลตันหยงปูเนี่ยอยู่ใกล้ชายฝั่งมากที่สุดเลยนะครับนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นเกาะลังกาวีนะครับฝั่งด้านหลังนู้นเลยจะเป็นเกาะลังกาวีนะฝั่งนู้นจะเป็นเกาะลังกาวีนะครับนะเกาะลังกาวีและเกาะตะรุเตานะครับที่เป็นกำแพงกั้นให้กับพวกเราในโซนของตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองจังหวัดสตูลอยู่ตอนนี้นะครับนะฮะขอบคุณมากครับที่แชร์วิดีโอนะครับขอบคุณมากครับตอนนี้นะครับขึ้นลมแรงมากๆนะฮะพอเวลาน้ำเต็มเนี่ยที่นี่จะขึ้นลมแรงนะครับเรือก็เลยจอดนะครับผมทุกท่านภาพอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับผมก็พยายามรายงานให้ทุกท่านได้คร่าวๆก่อนเนาะผมคร่าวๆก่อนนะครับตอนนี้เรือที่อยู่นอกสะพานนะครับสะพานบ้านกลางเนี่ยนะก็ย้ายออกไปแล้วนะครับตอนนี้นี่มีคนเรือเขาไปดูนะครับนะนี่ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับที่ยังมีนะฮะต้นไม้เหล่านี้ที่ช่วยชะลอคลื่นลมนะฮะนี่ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้นะครับคงไม่เหลืออะไรแล้วนะครับบ้านพวกผมนะบ้านเกิดพวกผมเมืองนอนพวกผมนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวก็จะไม่เหลือถ้าเกิดไม่มีต้นไม้สิ่งนี้นะครับนะจังหวัดสตูลนะฮะยังมีการอนุรักษ์นะฮะอย่างเข้มแข็งนะครับผมในการของป่าไม้นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับขอบคุณชาวบ้านด้วยนะครับที่ไม่ได้ตัดเมื่อก่อนเนาะไม่ได้ตัดต้นไม้เหล่านี้ไปถ้าเกิดว่าเราคิดว่า
ถ้าไม่มีต้นไม้เหล่านี้นะครับผมป่านนี้พวกผมอยู่ไม่ได้ป่านนี้จังหวัดสตูลคงไม่มีธรรมชาติที่สวยงามนะฮะขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะครับเนี่ยนี่เราคิดดูนะครับ ผมดูสารคดีของญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาสร้างท่าเรือนะครับขออนุญาตเกี่ยวกับท่าเรือนี่นะครับท่าเรือเป็นถนนเนี่ยเขาทำเป็นถนนนะฮะยื่นออกไปชายทะเลเลยนะครับนี่พอเวลาเกิดคลื่นก็ลงมาแรงมากๆครับจนผุพังต่างๆนะครับแต่ที่นี่นะครับเรามาดูของเมืองไทยเรานี่นะฮะเรามาดูเมืองไทยเราดีกว่านี่ครับนี่นะครับสิ่งเหล่านี้นะที่ช่วยในการชะลอคลื่นลมนะครับท่านผู้ชมนี่ครับแต่ละจังหวะนะครับคลื่นจะมาแรงมากๆนะครับแล้วก็มุมด้านบนนะครับก็จะมืดมากนะครับขอบคุณมากนะครับที่แชร์นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่กดไลค์กดแชร์นะครับนี่ผมให้มาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งเราดูต้นมะพร้าวได้เลยนะครับแรงไม่แรงนะครับเราดูต้นมะพร้าวได้เลยนะครับท่านผู้ชมขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูตอนนี้นะฮะนี่ครับก็ส่งกำลังใจไปให้พี่น้องชาวนครด้วยนะครับชาวนครชาวฝั่งนะฮะที่พายุเริ่มเข้านะครับก็ชาวสตูลนะฮะชาวใต้ทุกท่านเนี่ยส่งกำลังใจไปให้ท่านด้วยนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยนะครับนะขอบคุณมากนะครับตอนนี้18ท่านนะครับที่เข้ามาขอบคุณมากจริงๆนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมมารายงานคร่าวๆนะครับของจังหวัดสตูลนะครับในโซนของตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับผมคร่าวๆนะผมมาขอบคุณมาก19ท่านตอนนี้โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณนะฮะที่ให้กำลังใจพี่น้องชาวสตูลนะฮะที่อยู่ใกล้กับชายฝั่งนะครับนะฮะโซนตำบลตันหยงโปก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับนะฮะแต่ชายฝั่งอื่นเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบไหนนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับท้องทะเลนะครับก็จะมีโซนนี้นะครับโซนอำเภอเมืองนะครับก็จะมีตำมะลังปูยูเกาะยาวนะครับแล้วก็จะเป็นโซนในตลาดแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นตำบลตันหยงโปนะครับบากันเคยหาดสยาวนะครับแล้วก็ฝั่งเพื่อนบ้านเรานะฮะเกาะลังกาวีนะครับเกาะลังกาวีนะครับแล้วก็นะฮะในส่วนของอำเภอเมืองก็จะมีเกาะตะลุเตานะฮะเกาะไข่เกาะอดังเกาะลิเป้นะครับแล้วก็ฝั่งใกล้ๆกับตันหยงโปก็จะมีเจบีลังนะครับนะฮะเกาะสาหร่ายนะครับผมนะเกาะสาหร่ายนะครับเกาะสาหร่ายนี่ก็อยู่กลางทะเลเหมือนกันเกาะยาวก็อยู่กลางทะเลเหมือนกันนะครับก็ยังเป็นห่วงอยู่นะครับพี่น้องทุกท่านนะครับตอนนี้พูดไปใจมันก็เริ่มที่จะสั่นขึ้นนะตอนนี้ชาวประมงก็เริ่มเลื่อนเรือเข้าในพอน้ำมันเข้ากำแพงนะครับมันจะมีที่จอดเรือนะฮะเนี่ยครับชาวบ้านก็รีบไปเอาเรือเข้านะครับนี่ครับคลื่นทุกระลอกนะครับเข้ามาแบบใหญ่มากนะครับทุกระลอกนะครับเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับผสมกันไปนิ่วๆไหมนะฮะยังดีนะครับจังหวัดสตูลตอนนี้ที่ยังมีต้นไม้อยู่นะจ๊ะป่าชายเลนที่เรารักษากันไว้นะครับผมนี่สะแหมดำนะหายากนะครับมีหลายต้นมากที่นี่มีเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะมีเยอะมากเลยทีเดียว FC บางอินครับขอบคุณมากครับเดอะซันขอบคุณมากนะครับทุกท่านครับนะฮะตอนนี้ FC ทุกท่านนะครับขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงวิดีโอเกี่ยวกับขับรถแล้วฮะ EP 4พอดีว่าทำงานนะครับไม่มีเวลาว่างขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงนะฮะเพราะด้วยเหตุการณ์ฝนตกด้วยแหละช่วงนี้นะครับตอนนี้ฝั่งตลาดในเมืองสตูลนะครับฝั่งนู้นนะครับผมฝั่งนู้นนะครับตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับขาวเลยนะฮะฝั่งนู้นขาวเลยเนาะแต่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มืดเลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้อีกครั้งหนึ่งนี่ฝั่งนี้มืดเลยนะครับฝั่งหาดสยาวนะครับมามืดเลยนะครับผมมามืดเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับให้เพื่อนๆเขาได้เห็นกันบ้างนะครับบรรยากาศจังหวัดสตูลตอนนี้เป็นยังไงนะครับนี่นะฮะฝนก็ตกนะครับผมฝนตกนะฮะโอ้ลมแรงครับนี่ดูต้นมะพร้าวได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้ที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากนะครับที่กดแชร์กดไลค์วิดีโอผมนะครับขอบคุณมากนะครับผมพยายามที่จะแชร์บรรยากาศให้ทุกท่านได้เห็นนะครับนี่นะฮะมืดเลยนะครับตอนนี้
มืดเลยนะครับท่านผู้ชมมืดเลยนะครับ ผมก็พยายามที่จะให้ทุกท่านได้ดูนะครับบรรยากาศของจังหวัดสตูลนะครับนี่ครับมืดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ จังหวัดสตูลนะครับพี่น้องชาวใต้ทุกคนทุกท่านนะครับขอไปด้วยทุกท่านนะครับส่งกำลังใจนะครับไปให้พี่น้องชาวนครด้วยนะครับที่โดนตอนนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาโอ้โหไม่ขาดสายเลยตอนนี้16บ้าง19บ้าง20บ้างนะครับขอบคุณมากนะครับแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วครับเห็นพี่น้อง FC นะครับไม่ทิ้งกันนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆเลยตอนนี้บรรยากาศนะครับเต็มไปด้วยฝนตกนะครับฝนตกแล้วนะครับตอนนี้ฝนตกแล้วนะจ๊ะที่เกาะปูยูคลื่นใหญ่มากๆครับโอ้นี่ไงครับพี่น้องชาวเกาะปูยูคอมเมนต์มาแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่พี่น้องชาวปูยูครับเกาะปูยูขอบคุณมากนะครับตอนนี้ที่คอมเมนต์เข้ามาคลื่นใหญ่นะครับโอ้นะครับระวังกันด้วยนะครับพี่น้องชาวเกาะปูยูนะครับนะพี่น้องชาวเกาะปูยูตอนนี้เรือเลื่อนแล้วนะครับเรือกำลังเคลื่อนนะครับพอดีว่าฝนยิ่งตกคลื่นยิ่งแรงนะครับฝนตกหนักแล้วนะครับตอนนี้ขอบคุณมากครับพี่น้องชาวปูยูดูแลกันเองด้วยนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับฝั่งนี้ฝนตกหนักนะครับผมฝนตกหรือยังพี่น้องชาวปูยูขอบคุณมากนะครับตอนนี้ที่เข้ามาดูเนี่ยโอ้โหไม่ขาดสายผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมก็พยายามอินดี้ก็พยายามรายงานคร่าวๆให้นะครับอินดี้พยายามรายงานคร่าวๆให้ดูนี่ครับเริ่มแรงแล้วตอนนี้ฝนตกหนักมากครับคร่าวๆนะครับรายงานคร่าวๆให้ดูนะครับขอบคุณมากทุกท่านที่เข้ามานะครับพี่น้องชาวสตูลขอบคุณนะฮะ FC ทุกท่านที่ยังเข้ามาดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับฝนลงดอกแล้วตอนนี้คลื่นลมข้างบนแรงมากครับดูได้เลยดูเมฆก้อนนี้นะครับว่าเคลื่อนตัวแรงแค่ไหนดูได้เลยนะครับนี่เมฆก้อนเนี้ยเคลื่อนตัวแรงแค่ไหนนะครับดูนะครับแรงแค่ไหนดูกันนะครับทุกท่านนะครับชาวใต้ทุกท่านดูแลตัวเองด้วยนะครับนะฮะที่อยู่ตามชายฝั่งนะครับที่อยู่ตามชายฝั่งนะฮะดูครับดูอันนี้ครับแรงสักแค่ไหนครับดูครับแรงไม่แรงครับดูครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูตอนนี้นะครับลมแรงมากครับมารวันครับผมนี่เห็นไหมนะนี่ก็อยู่ตันหยงโปเหมือนกันนะครับขอบคุณนะครับที่รายงานมาลมแรงมากนะครับนี่แรงมากเลยนี่เห็นไหมคอมเมนต์เข้ามาได้ครับคอมเมนต์เข้ามาได้กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาดูตอนนี้นะผมก็พยายามที่จะรายงานเนาะนะไกอินดี้ก็จะรายงานนะครับพยายามรายงานให้ทุกท่านสังเกตการนะครับต้องสังเกตการนี่ครับแรงไม่แรงดูนะครับดูเมฆก้อนนี้นะฮะลมแรงไม่แรงนะครับดูเมฆก้อนนี้กันแล้วกันนะครับของจังหวัดสตูลนะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ที่เข้ามาดูไม่ขาดสายเลยขอบคุณมากนะครับนะผมอินดี้ก็พยายามนะครับพยายามที่จะให้ดูขึ้นลมแรงตอนนี้มาดูครับมาดูฝั่งนี้ครับท่านผู้ชมเห็นยังนี่ครับนี่ถือว่าที่นี่แรงแล้วนะครับคลื่นแบบนี้ถ้าเกิดเราคิดดูว่าถ้าไม่มีป่ากงกลางเหล่านี้แหละครับไม่มีป่าไม้เหล่านี้แหละครับพวกผมตอนนี้บ้านคงไม่เหลือแล้วนะครับถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้นะไม่มีป่ากงกลางนะครับพูดไปมันก็จะน้ำตาไหลนะครับพูดตรงๆเลยนะครับตอนนี้ FC บางอินครับขอบคุณมากครับตอนนี้พี่น้องจากเกาะสาหร่ายรายงานเลยครับตอนนี้ขอบคุณมากครับแรงครับที่เกาะสาหร่ายก็แรงเกาะสาหร่ายแรงนะครับนะฮะตอนนี้ขอบคุณมากนะครับที่คอมเมนต์ตอนนี้คอมเมนต์มาเลยครับไม่ต้องอายนะครับฝนตกหนักแล้วนะครับตอนนี้นะครับฝนตกหนักแล้วนะครับคอมเมนต์มาเลยครับใครไม่แววหัวแววโอเคครับดูแลสุขภาพด้วยกันนะครับพี่น้องชาวสตูลครับผมนะตอนนี้ข่าวจากเกาะสาหร่ายเนี่ยนะครับรายงานมาแล้วนะครับตอนนี้ลมฝนตกแล้วนะครับฝนตกหนักแล้วนะครับตอนนี้
นะฮะฝนตกหนักแล้วนะครับโทรศัพท์น้ำน่าเล่นยังไอ้นี่กวนตีนคลื่นเริ่มแรงแล้วนะครับนะฮะนี่ดูความแรงของคลื่นนะครับเอาเต้นนี่ไหมล่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ทุกท่านดูบรรยากาศก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาสักครู่นะเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึงนะครับดูบรรยากาศวันห้ามไปไหนนะครับเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมมารายงานแป๊บนึงนะครับพี่น้องดูบรรยากาศไปก่อนนะครับห้ามไปไหนนะ FC ทุกท่านให้ดูบรรยากาศนะครับให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวผมมารายงานอีกครั้งหนึ่งครับดูไว้เลยครับดูไว้เลยห้ามไปไหนนะครับเดี๋ยวผมมารายงาน
มาแล้วครับมาแล้วท่านผู้ชมอยู่อีกไหมขอไปด้วยนะครับที่นานโอ้ยเหลือ8 คนเลยขอไปด้วยครับโอ้หายไปเยอะเลยขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมตอนนี้เดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับปัตตานีก็แรงครับมีคลื่นไม่มีคลื่นแต่มีฝนกับลมครับผมแม่มุกของมันตำมะลังยังที่นะครับขอบคุณมากครับตอนนี้3 หมู่บ้านโอ้ยขอบคุณนะครับที่เข้ามารายงานแล้วนะครับตอนนี้ตำมะลังเกาะสาหร่ายเกาะปุยูนะครับขอบคุณมากตอนนี้นะครับที่รายงานเข้ามาแล้วนะครับวันนี้เจบีลังยังนะครับเจบีลังยังไม่รายงานนะครับตอนนี้เจบีลังเกาะยาวนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูตอนนี้ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยโอ้โหเยอะมากเมื่อกี้หายไปหมดเลยขอเอาไปด้วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมไม่มาดูนะครับตอนนี้มืดเลยนะครับมืดเลยนะครับท่านผู้ชมมืดเลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูมาชมตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสะเมดำครับมืดเลยนะครับตอนนี้คลื่นก็เริ่มแรงขึ้นนะครับเดี๋ยวผมมารายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับไหวป่ะพี่ไหวครับไหวทุกคนไหวครับนี่เห็นไหมแรงมากนะครับภูเก็ตยังไม่ตกครับโอ้สุดยอดมากขอบคุณโอ้ยพี่น้องจากภูเก็ตขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากตอนนี้มาแล้วครับน้องบอสเนี่ยน้องบอสรายงานจากภูเก็ตนะครับภูเก็ตยังไม่ตกครับโอ้ระวังกันด้วยนะครับพี่น้องตอนนี้นิพาวดีรามาตอนนี้รายงานมาแล้วครับราวัยสตูลลมแรงฝนตกหนักหาดราวัยนะครับหาดราวัยพี่น้องระวังด้วยนะครับท่านใดที่อยู่ใกล้ชายฝั่งตอนนี้มาดูคลื่นนะครับดูคลื่นนี่ดูคลื่นมาเป็นระลอกแบบใหญ่ๆนะครับระลอกนึงใหญ่เลยนะนี่ดูข้างๆได้เลยครับแรงไม่แรงนะครับตอนนี้นี่ผมคร่าวๆให้ทุกท่านดูนะครับภาพอาจจะไม่ชัดเจนก็ขออภัยด้วยนะครับคลื่นลมแรงนะครับสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะขออภัยด้วยนะครับนี่ครับดูบรรยากาศครับพี่น้องกลางมาลมนะครับนี่ลมนะครับดูได้นะครับดูต้นมะพร้าวนะครับดูต้นมะพร้าวตอนนี้พี่น้องจากภูเก็ตยังไม่ตกนะครับดูได้เลยนะครับลมแรงสักแค่ไหนนะท่านผู้ชมให้ทุกท่านได้ดูสังเกตการณ์นะครับให้ทุกท่านดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเอาสายชาร์จแบตเตอรี่มาแป๊บนึงครับ
ครับท่านผู้ชมลมแรงมากนะครับ ตอนนี้รายงานเข้ามาเลยครับรายงานเข้ามาเลยฝนตกหนักแล้วนะครับสตูลตอนนี้นะมาแล้วครับพี่น้องชาวใต้ขอบคุณมากครับทุ่งสงก็ตกตกแล้วนะครับที่นี่ก็ตกหนักมากแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยตันหยงบุรีนะครับตอนนี้ตกหนักมากๆเลยนะครับภูเก็ตตอนนี้ฝนฟ้าขอบคุณมากครับที่รายงานแบบนี้เลยครับผมชอบรายงานเข้ามาเลยครับรายงานเข้ามารายงานเข้ามาพี่น้องรายงานเข้ามาเลยครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้ที่เข้ามารายงานนะครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้ที่เข้ามานะครับที่เข้ามารายงานตอนนี้นะครับขอบคุณมากครับเข้ามารายงานเลยครับขอบคุณมากนะครับพี่คนใจโลเลนะครับขอบคุณมากนะครับพี่ดาวนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่เข้ามารายงานตอนนี้นะครับเข้ามารายงานเลยครับไม่ต้องอายนะครับกันเองดารารัตน์นะครับพายุบิลังน่ากลัวนะครับตอนนี้น่ากลัวมากๆครับพูดตรงๆเลยนะครับพายุวันนี้น่ากลัวมากๆครับพูดตรงๆขอบคุณมากพี่น้องภูเก็ตโอ้ยทุ่งสงขอบคุณมากครับทุ่งสงขอบคุณครับที่เข้ามารายงานเข้ามาเลยครับขอบคุณพี่น้องชาวใต้นะครับให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้ด้วยนะครับนะตอนนี้ผมไม่สามารถไปไหนแล้วนะครับเพราะแบตเตอรี่มันใกล้อันนี้แล้วนะครับพยายามที่จะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับนี่ครับผมตอนนี้นะครับอับดุลวาฮับตันยงโปตอนนี้นะครับ นะฮะฝนตกนะครับตอนนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูตอนนี้50 กว่าแล้วนะรวมของเมื่อกี้นะครับขอบคุณมากที่เข้ามาคอมเมนต์นะฮะกดไลค์กดแชร์กันบ้างนะครับกดไลค์กดแชร์ยงโปนะครับน้ำท่วมหมดแล้วนะฮะตอนนี้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับถ้าตันหยงโปท่วมนะครับในตลาดก็มิดนะครับเพราะตันหยงโปนี่อยู่ที่สูงนะครับขอบคุณมากนะครับพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ตอนนี้ขอบคุณนะฮะติดตามชมนะครับให้ติดตามนะครับเดี๋ยวผมมารายงานนะครับเดี๋ยวผมมารายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเร่งจากใจคนตูนนะครับขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับบอกสถานการณ์ว่าวันนี้ผมเร่งพันฟื้นนี่เข้ามารายงานเลยละพี่น้องขอบคุณมากพี่น้องติดตามอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับกดติดตามเลยผมรายงานแบบนี้และของจังหวัดสตูลนะครับให้พี่น้องชาวใต้นี่ได้กำลังใจนะครับเราคนใต้นะครับให้กำลังใจพี่น้องนะที่บ้านนี้เดี๋ยวว่าพายุป่ามึกได้เข้ามาถึงโอนนะครับก็ให้กำลังใจด้วยนะครับพี่น้องก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับจะอวดลมแรงมากๆพี่น้องจะอวดมาแล้วขอบคุณมากที่เข้ามาคอมเมนต์ดีใจมากๆครับวันนี้ที่เขาคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากน้องบอสตอนนี้ท่าเรือกำลังตกครับภูเก็ตนะครับผมดูแลกันเองด้วยนะครับดูแลตัวเองด้วยดูแลกันเองด้วยถ้าเร่งพิษกันเลยนะครับพอเร่งเรียวเป็นมันนี่บ่าวเกมยืนงงในดง ชื่อเฟซขอบคุณมากน้องบ่าวเกมน้องเกมพัทลุงก็ตกแล้วครับพี่น้องพัทลุงก็ตกแล้วพัทลุงก็มานะครับรายงานเข้ามาเลยครับอย่าอายดูแล้วกดไลค์กดแชร์ผมด้วยอย่าอายนะครับคอมเมนต์เข้ามาเลยที่ในอากาศตอนนี้เป็นยังไงนะครับผมไม่รู้นะครับขอบคุณมากตอนนี้น่ากลัวใช่ครับน่ากลัวท่านใดที่บ้านอยู่ชายฝั่งเนี่ยเป็นแบบเนี้ยทุกครั้งนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเราจะน่ากลัวนะครับเรากลัวนะครับธรรมชาติเนี่ยเรากลัวมากๆเลยนะครับตอนนี้วริศรานะครับมงคลบอกว่าน่ากลัวนะครับน่ากลัวนะครับบอลแกงเมืองตูนดูแลตัวเองด้วยนะครับคนตูนไม่ทิ้งกันถูกต้องครับคนตูนไม่ทิ้งครับคนตูนไม่ทิ้งเพื่อนบ้านนะครับคนตูนไม่ทิ้งเพื่อนจังหวัดนะครับเพื่อนรวมจังหวัดคนใต้เรานะครับสุราษฎร์นครนะครับพัทลุงนะครับสงขลาสตูลปัตตานียะลานราธิวาสนะครับสุราษฎร์นะครับนครภูเก็ตพังงานะครับกระบี่ใต้ส่วนใต้ทุกจังหวัดนะครับแต่เล่งผมจำไม่ได้นะครับกำลังใจนะครับตอนนี้นะครับพี่น้องเกาะปูยูคอมเมนต์มาแล้วนะครับ
ที่นี่ทั้งลมทั้งฝนเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยนะครับบางเลาะตอนนี้ก็ตันหยงโปโซนนี้ก็ทั้งฝนทั้งลมทั้งคลื่นครบชุดนะครับครบเลยครบวงเลยนะครับอับดุลวาพรุ่งนี้งานไม่สนุกลาวเลยแน่นอนครับนะขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่คอมเมนต์มาตอนนี้โหลดได้กำลังใจเลยผมคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับคนคอมเมนต์เข้ามาเลยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาเลยคอมเมนต์เข้ามาเลยครับพี่น้องตอนนี้ก็อาจจะครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งผมไลฟ์สดนะครับเน็ตอาจจะช้าหน่อยนิดนึงนะเพราะว่าอย่างว่าครับฝนตกนะครับสัญญาณมันก็นี่นะครับนี่พี่น้องผมมารายงานคร่าวๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาเลยครับที่ในจังหวัดสตูลก็ได้นอกจังหวัดก็ได้คอมเมนต์มาเลยพี่น้องชาวใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับตอนนี้ผมก็พยายามรายงานข่าวๆให้ฟังนะครับให้พี่น้องได้ระวังนะครับท่านใดบ้านท่านใดที่อยู่ใกล้ชายฝั่งนะครับใกล้ชายทะเลขอให้ทุกท่านเนี่ยระมัดระวังตัวด้วยนะครับพร้อมที่จะอพยพนะครับตอนนี้นะครับนครก็ข่าวก็อพยพเร็วนะครับพูดไปใจก็น่ากลัวนะครับคลื่นลมทะเลเราอาจจะไม่คร่าวๆได้ทุกวินาทีมาเมื่อใดก็ได้นะครับพี่น้องทุกวินาทีมาเมื่อใดก็ได้นะครับยูตำมะลังค่ะนาตอนนี้ตำมะลังรายงานแล้วนะครับสู้ๆขอให้อัลเลาะห์คุ้มครองครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่น้องคอมเมนต์มาเลยอันตรายไหมบ้างอันตรายแน่นอนนะครับน้องนะถ้าบรรยากาศแบบนี้นะครับพูดตรงๆว่าห้ามออกทะเลเด็ดขาดห้ามไปเล่นน้ำทะเลเด็ดขาดบรรยากาศแบบนี้นะครับถ้าฝนตกอย่างเดียวไม่มีคลื่นไม่ว่ากันนะครับเราดูสถานการณ์ให้เรียบร้อยตอนนี้ถ้าจังหวัดสตูลเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะขึ้นเป็นธงแดงแล้วนะครับต้องขึ้นเป็นธงแดงแล้วนะต้องขึ้นเป็นธงแดงแล้วนะครับโซนนี้นะครับ น้องนามินนะเป็นนักข่าวได้เลยครับนะครับก็พี่อินดี้ก็ชอบในเรื่องการพูดจานะครับตลกขบขันดีนะครับภูมิใจในตัวเองด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับหยงโปเป็นไงบ้างตอนนี้หยงโปนะครับหยงโปก็ทั้งคลื่นทั้งลมทั้งฝนแรงมากๆนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้เล่นพี่น้องตอนนี้ละงูมาเร็วพี่น้องละงูมาเร็วตอนนี้อับดุลลอฮ์ลาเต้นะครับพี่น้องจากละงูฝนตกหนักครับเหมือนกันเลยนะครับที่นี่ก็ฝนตกหนักมากๆนะครับแต่มาเป็นละลอกนะนี่ครับฝนตกลงดอกนะพี่น้องขอบคุณมากที่เข้ามาเล่นตอนนี้อัลลัมมาฝนตกอีกไหมน้องสัญญาเจอพิษก็ขอไปด้วยนะครับฝนตกอีกไหมฝนตกอีกครับน้องครับฝนตกน้องหรือว่ากะพี่อะไรไม่รู้ผมไม่สนใจแล้วนะฮะตอนนี้ก็ฝนตกอยู่ครับตอนนี้เพื่อนบ้านของฝั่งเรานะครับลังกาวีฝั่งนู้นเลยนะเกาะลังกาวีตอนนี้ก็ลมแรงมากนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารายงานนะครับตำมะลังก็ฝนตกหนักมากลมด้วยขอบคุณมากนะครับโซนนี้ที่เข้ามารายงานกันเลยครับทุก FC ทุกท่านที่อยู่จังหวัดไหนเข้ามารายงานเลยครับตอนนี้มีหลายจังหวัดหลายอำเภอมากที่เข้ามารายงานนะครับก็มีภูเก็ตทุ่งสงนะครับหลากหลายทางนะครับอาจจะไม่ได้กล่าวนะครับลมแรงไหมลมแรงครับลมแรงขึ้นลมแรงนะครับขึ้นลมแรงมากนะครับบอกได้เลยว่าลมแรงมากเลยนะครับลมแรงมากตอนนี้นะครับเป็นห่วงนะชาวตันหยงโปขอบคุณมากครับพี่น้องที่เป็นห่วงพี่น้องชาวตันหยงโปขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณพี่น้อง FC ที่ไม่หายไปไหนเลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านลมแรงไม่แรงนี่ดูต้นพร้าวครับแรงไม่แรงดูต้นพร้าวครับพี่น้องชาวสาครนี่เลยครับไม่ได้กล่าวขออภัยด้วยพี่น้องชาวสาครก็ตกครับขอบคุณมากสาครตอนนี้ที่ก็มีมาลมแรงนะครับแรงไม่แรงก็ดูต้นพร้าวเนี่ยครับ แรงนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศของรีสอร์ทก็ที่ผมทำงานก็นะครับเละเทะเลยทีเดียวลมแรงนะครับนี่ดูต้นนี้ได้เลย
ลมแรงนะครับลมแรงลมแรงลมแรงนะจ๊ะดูไว้เลยนะครับตอนนี้พายุปลาบึกนะครับขอบคุณมากพี่น้องที่เข้ามาเล่นตอนนี้นะครับทันใดที่เข้ามาเล่นแต่เล็กเดียวเดี๋ยวไม่ออกที่ขอบคุณมากเลยรายงานเข้ามาเลยตอนนี้รายงานเข้ามาเลยครับก็เป็นห่วงมากจังนะครับท่านใดที่มีครอบครัวอยู่ตามทะเลตามชายฝั่งนะครับพยายามโทรไปติดต่อนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าเมฆบางช่วงจะเปิดนะครับเมฆฝนเนี่ยจะเปิดเป็นหลุมเป็นหย่อมเขาเรียกไงไม่รู้ผมไม่เข้าใจนะครับพูดนะฮะเป็นหลุมก็จะมีแสงแดดเข้ามานิดนึงนะครับแต่ก็เต็มไปปกคลุมไปด้วยความมืดนะครับปกคลุมไปด้วยความมืดนะครับนะท่านใดที่มีครอบครัวนะครับผมบอกไว้ก่อนท่านใดที่มีครอบครัวอยู่ตามชายฝั่งตามทะเลนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยนะฮะโทรนะครับโทรไปติดต่อด่วนเลยนะครับถามว่าตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับก็เป็นห่วงนะครับตอนนี้คนไม่รับอับดุลวาฮาบนะครับตอนนี้ยงโปน้ำขึ้นท่วมเลหมดแล้วดินะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับน้ำทะเลหนุนนั่นเองนะครับน้ำทะเลนะครับน้ำทะเลหนุนนะมาอีกครั้งมาอีกแล้วนะครับ1 คอมเมนต์นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับคนภาคใต้เราเป็นคนไทยเหมือนกันขอเป็นกำลังใจขอบคุณมากครับพี่คอมเมนต์เข้ามาเลยครับคอมเมนต์มาเนี่ยอัลลอฮ์คุ้มครองครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับอัลลอฮ์คุ้มครองขอบคุณมากนะครับสาครก็ตกแต่ยังไม่ท่วมแต่ก็ตัดยางไม่ได้เซ็งนัดนะครับอันนี้ก็นะด้วยธรรมชาตินะครับพี่น้องชาวนะครับพี่น้องเจ้าเดี๋ยวว่าตัดยางนะครับตัดยางสวนยางนี่ต้องทำใจนะครับธรรมชาตินะเราห้ามไม่ได้นะครับนี่ข้างบนนี่ลมแรงมากๆนะครับสังเกตก้อนเมฆดีๆนะครับก้อนเมฆจะเคลื่อนตัวแรงมากคอมเมนต์เข้ามาเลยจ้ะตอนนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับเข้ามาชมทีแรกผมจะจบคลิปเลยถึงทีนี้เห็นพี่น้องดูเยอะขอบคุณมากไม่ใช่ดูเยอะเลยติดตามสถานการณ์ดีกว่าพูดผิดนะครับติดตามสถานการณ์เยอะนะครับผมก็ไม่อยากหยุดสิ่งตรงนี้ไปนะครับท่านใดที่มีครอบครัวอยู่ตามชายฝั่งนะครับใกล้ๆกับทะเลนะครับไม่จำเป็นว่าในจังหวัดสตูลนะครับทุกท่านนะครับติดต่อไปเลยนะครับติดต่อหาครอบครัวเลยว่าตอนนี้บรรยากาศอากาศเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างติดต่อไปเลยจ้ะติดต่อเลยนะครับติดต่อได้เลยนี่ผมพามาเลขคือล่มไหนล่ะเบ็ดกับจีมดนะครับนี่ครับพยายามนะครับนี่ก็ชาร์จนะครับชาร์จเล่นพังให้ท่านผู้ชมได้เล่นะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้เล่อยู่โซนนี้ว่าชาร์จตรงนี้ว่าชาร์จเบ็ดนะครับระเบิดในมือก็ต้องทำให้ท่านผู้ชมได้เล่นี่ครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับขอบคุณมากๆเลยชาร์จพังนะครับพี่น้องผมก็พยายามให้ทุกท่านได้เล่นุ่งเล็กคลื่นแต่ละโรคนะครับย่อยนะครับไม่ใช่เล็กๆนะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเลยพี่น้องอาจจะเร่งเร็วสักนิดนะครับนี่เร่งนะครับตอนนี้แดดก็เริ่มตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้วนะครับสตูลตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับเข้ามาเลยมาเลยแล้วครับตำมะลัง ตำมะลังอพยพไปก่อนดีมากนี่ครับถ้าเกิดว่าไม่ไหวก็พยายามเตือนนะครับสวัสดีทุกท่านนะรู้สึกน่ากลัวมามืดเลยตำมะลังมืดเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ยงโปกับมืดนะครับยงโปตอนนี้ก็มืดนะครับท่านผู้ชมนี่ผมนะรายงานให้นะครับเราพี่น้องชาวใต้ทุกจังหวัดทุกภาคทุกนะฮะภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางนะครับทิศตะวันออกตะวันตกนะครับพี่น้องให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากครับงานวิ่งวันที่6เลื่อนไหมนี่น่าจะไม่เลื่อนนะครับผมดูแล้วเห็นทางอบตเขาแจ้งมาว่าน่าจะไม่เลื่อนนะพี่ปลานี่น่าจะไม่เลื่อนนะครับน่าจะไม่เลื่อนแต่ก็ดูสถานการณ์ก่อนว่าจะเป็นยังไงนะพี่นะแต่ก็ดูสถานการณ์ก่อนถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าเลื่อนว่ายังไงเดี๋ยวผมรายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมมารายงานอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับตื่นมาเช้ากินโกปี้สบายพอเห็นสภาพแบบนี้มันจำเป็นต้องรายงานให้ท่านผู้ชมนะครับผมตื่นมากินไมโลร้อนนะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับคือลมแรงนะครับน่ากลัวไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับท่านใดที่มีพี่น้องเนี่ยนะ
มีพ่อมีแม่มีครอบครัวที่อยู่ข้างๆชายทะเลแต่เราไปทำงานที่ต่างจังหวัดก็โทรรายงานเดี๋ยวนี้เลยนะครับโทรไปพูดโทรไปจาเลยว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างถ้าไม่ไหวก็มารับนะครับมารับนะครับมารับไปอยู่ที่บ้านก่อนนะครับสัก2-3 วันอากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ยลมตอนนี้ลมก็มาฝนก็ตกอีกแล้วนะครับตันยงโปชาเขียวนมสดระวังมั่งเนาะพี่น้องครับผมขอบคุณมากครับพี่น้องทุกท่านนะครับตอนนี้ทุกความห่วงใยขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากๆเลยรายงานเข้ามาเลยครับตอนนี้พี่น้องภูเก็ตพี่น้องทุ่งสงพี่น้องหาดราวอยู่ไหนกันแล้วคอมเมนต์เข้ามาเลยครับภาพอาจจะไม่ชัดนะครับนี่ป้ายสลังมังกรนะครับ ตอนนี้ลมแรงนะครับตอนนี้รู้สึกว่าลมแรงขึ้นนะครับผมอาจจะไม่ได้เดินไปไหนนะครับเพราะผมชาร์จแบตพลางๆนะพี่น้องยอมนะครับระเบิดในมือก็ระเบิดนะครับแต่ยอมให้ทุกท่านได้ดูบรรยากาศนะครับได้เฝ้าสังเกตการณ์นะครับของทุกท่านเลยนะฮะพี่น้องนะครับธรรมชาติไม่มีใครห้ามได้นะครับคำว่าธรรมชาติขอให้อัลเลาะห์คุ้มครองทุกคนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาตอนนี้ขอบคุณมากๆเข้ามาไม่ขาดสาย20 22นะครับขอบคุณมากเลยนะครับอินดี้ก็พยายามรายงานนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าดีกว่าเดี๋ยวเลี้ยงไปไม่ดูง่ายนะอินดี้ก็พยายามรายงานนะครับรายงานให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับนี่ชาร์จแบตพลางๆนะพี่น้องกดเสาชาร์จแบตพลางๆให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศของจังหวัดสตูลนะครับอินดี้ก็พยายามนะครับให้ทุกท่านได้ดูบรรยากาศของจังหวัดสตูลว่าตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วก็ได้ทำความคิดเห็นแต่ละจังหวัดว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างลมแรงหรือยังไงบ้างนะคนที่ไม่อยู่กลางนะให้ดูกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาเดมากาเซ่นะครับพูดมาภาษามายูนะครับตอนนี้นะครับถ้าเลื่อนงานช่วยแจ้งด้วยนะครับได้ครับได้พี่ปานีได้ครับได้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศต่อไปได้ครับเดี๋ยวผมแจ้งให้นะครับพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวผมแจ้งให้นะครับพี่นะคนรักรถคลาสสิกครับสวัสดีครับอีท่วมเลยยังเพลปาต้นน้องกี้ปาบิยงกุ๊กนะครับฟังก่อนไอ้บ้าพี่บ้ามาให้เลยสถานการณ์ไอ้บ้าไข่ลวกสามก้มครับกะรสนีนะครับมาตรงนะครับสวัสดีด้วยนะครับนี่ให้ดูบรรยากาศของจังหวัดสตูลนะครับตอนนี้นะฮะผมชาร์จแบตพังๆนะก็เลยไม่ได้เดินไปไหนนะครับลมปันนี้ลงเลเวกโรยเลอิน นะครับผมนะฮะมีอะไรให้ช่วยบอกนะครับผมครับยินดีครับน้องเบายินดีมีอะไรให้ช่วยบอกครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้ขึ้นลมแรงแล้วนะครับนี่พอน้ำมันเริ่มขึ้นแล้วนะครับเริ่มแรงนะครับนะครับนี่ฟังลังกาวีตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะครับแดดรู้สึกว่าเปิดนิดนึงแต่ฟังไทยเราตอนนี้ก็มืดนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้ทุกท่านอีกครั้งอยู่ที่ไหนเหรอครับผมอยู่สตูลครับตำบลตันหยงโปนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับนี่ตอนนี้มืดอยู่นะครับฝั่งไทยเราแต่ฝั่งลังกาวีตอนนี้รู้สึกว่าฟ้าเปิดนิดนึงนะครับแต่ก็ยังผสมด้วยกับความมืดนะครับแต่สตูลเราตอนนี้นะครับไทยเราครับมืดส่งกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับส่งกำลังใจให้พี่น้องด้วยนะครับ ช่วยมาเก็บขยะในเลใช่นะครับพอขึ้นลมแบบนี้ขยะในเลก็เยอะนะครับพี่น้องก็ช่วยรักษาธรรมชาติกันด้วยนะตอนนี้เรื่องขยะนี่ครับลมแรงมากนะครับลมบนแรงนะครับมามืดแล้วไม่รู้มามืดแล้วครับพี่น้องมืดแล้วนะครับตอนนี้
มามืดแล้วนะครับมามืดแล้วนะจ๊ะตอนนี้มามืดแล้วพี่น้องพี่น้องมามืดแล้วนะครับตอนนี้นะครับพี่น้องสตูนเวบีนะครับสวัสดีครับขอเป็นกำลังใจให้ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับครับขอบคุณมากนะครับมาตกที่นครสวรรค์บ้างก็ดีนะครับโอ้พี่น้องชาวนครสวรรค์โอ้นี่ถ้าพี่ไม่บอกว่าพี่ไม่อยู่นครสวรรค์ที่ผมไม่รู้เลยนะครับว่าพี่อยู่นครสวรรค์ขอบคุณมากนะพี่นครสวรรค์เป็นยังไงบ้างตอนนี้รายงานมาหน่อยครับขอบคุณมากนะครับโอ้จากนครสวรรค์ก็รายงานโอ้ขอบคุณมากนะครับนี่ผมอาจจะไม่ได้เดินไปไหนขออภัยด้วยนะครับเพราะชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับเนี่ยลมเริ่มแรงนะครับนครสวรรค์ตอนนี้เป็นไงบ้างตอนนี้เริ่มลดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมนะฮะอากาศเป็นไงบ้างนี่ถ้าว่าให้ไปตกนครสวรรค์นี่คือหมายความว่านครสวรรค์แห้งแล้งเหรอหรือว่าไงอากาศร้อนเหรอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกภาคนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็พยายามที่จะรายงานสดให้ทุกท่านสดเลยนะครับรายงานทุกท่านให้สดนะครับรายงานสดให้ทุกท่านเลยนะครับรายงานสดเลยนะสวัสดีครับเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมารายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับรู้สึกว่าอันตรายนะครับไม่อยากให้เรียนแบบให้ทุกน้องเห็นนี่ครับแรงไม่แรงนะครับดูกันนะครับนี่ดูกันฝั่งนู้นเลยนะครับนี่ใหญ่นะครับคลื่นใหญ่มากเดี๋ยวผมมารายงานสดอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมมารายงานสดอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเตือนมาการเซ่นะครับจากใจคนใต้นะครับคนจังหวัดสตูลขอบคุณทุกท่านนะครับทุกภาคทุกส่วนทุกจังหวัดนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ที่เข้ามาบอกสถานการณ์ของบ้านตัวเองนะครับก็ขอบคุณนะครับอย่าลืมติดตามนะครับเดี๋ยวผมมาไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวแต่ว่าผมไปชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับนะฮะโอเคครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายเดี๋ยวผมมาไลฟ์สดนะเดี๋ยวผมมาไลฟ์สดครับไม่นานนะครับโอ้ยลมแรงเว้ยลมแรงเว้ยลมเริ่มแรงขึ้นเว้ยฝนเริ่มมาแล้วเว้ยแบตเตอรี่ก็อีหมดเลยครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับนะครับ